สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำคาเฟ่สกูชี่แท็กค่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะมีอยู่5ข้อนะคะเราเอาสกูชี่มาน้อยนะเพราะว่าสกูชี่อยู่อีกห้องหนึ่งนะคะก็ข้อแรกค่ะสกูชี่ที่เป็นขนมหวานก็จะเป็นครีมพับค่ะข้อ2ค่ะสกูชี่ที่เป็นผลไม้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะนี่ค่ะจะเป็นแท็กนะที่เราทำเองนะคะต่อมาค่ะสกูชี่ที่อยู่ในร้านกาแฟก็จะเป็นปังแผ่นค่ะก็เราเคยไปร้านกาแฟนะแล้วเราเห็นเป็นแบบขนมปังนะคะแล้วมันเป็นขนมปังกรอบราดน้ำตาลอย่างเงี้ยนะคะข้อ4ค่ะสกูชี่ที่หอมเหมือนขนมนะคะก็จะเป็นปังฝรั่งเศสค่ะก็หอมมากเลยนะข้อ5ค่ะข้อสุดท้ายนะคะสกูชี่ที่เป็นขนมหวานแต่ไม่สโลว์นะคะก็จะเป็นโดนัทค่ะก็อันนี้เป็นโดนัทโดนกัดนะอันนี้ไม่สโลว์นะคะค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับการทำคาเฟ่สกูชี่ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย